สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกับช่องสาวเอียวมักหลอกคือเก่านะจ๊ะนี่ธรรมชาติบ้านสาวเอียวนะจ๊ะลมบ่อยๆย่ำหนาวๆพี่น้องเป็นช่วงซ้ายๆของวันที่24 ธันวาคมนะจ๊ะไอ้สาวเอียวก็จะพาพี่น้องมาเลาะหากบง่ายง่ายแรกของเฮ้านะจ๊ะสาวเอียวก็มาพอเลยจุบุอยู่พี่น้องเอาเกี่ยวเข้าไปถึงมันยักบุงเล่นเนี่ยนี่ขวยมันพี่น้องเห็นปะนี่ขวยเขานี่ขวยมันนี่จะเป็นลักษณะคือขวยกระปูแล้วพี่น้องนี่ใส่ยาสีตบให้เบิ้งนะจ๊ะเนาะนั่นเห็นปะพี่น้องดั้งบุงเลยมาใส่ยาสีเปิดให้เบิ้งนะจ๊ะว่าสีตูใหญ่หรือสีตูน้อยนะจ๊ะก็อยู่ไก่สะนี่ได้พี่น้องต้องระมัดระวังนะจ๊ะอย่างเป็นตูนก็สิตูงามดูพี่น้องปากมันไงนะพี่น้องกบยักษ์อีกแล้วพี่น้องกบยักษ์พี่น้องกบยักษ์อีกแล้วปาดเอาไงแบบเพิ่มพี่น้องพุ่นกบยักษ์พี่น้องกบยักษ์อีกแล้วมันอีกแล้วมือนี้พี่น้องคุณนะเฮ็ดอ้วนรั่วเยอะพี่น้องเราหลับตาอยู่นะจ๊ะเนาะเราเหลือกตาเหรอพี่น้องเฮ็ดว่าเราเหลือกตาใส่อย่าพาดูได้เลยได้แล้วพี่น้องปนตีนออกที่ตะคบท่านเราจะอยู่ไก่สะสำนีห้องสะอยู่บีพี่น้องนี่สะอยู่ทั้งหนังนี่ตีแต่จับท่านนะจ๊ะอย่าห้องนะลูกอย่าห้องลายอย่าห้องมันง่ายจนง่ายจนบอกเดือกนึงพี่น้องโป่งคนโตบักใหญ่นึงพี่น้องค่ะอย่าห้องลายอย่าห้องอย่างนี้สวยงามแห้งพี่น้องสุดยอดเลยค่ะไปเล่นไปชมกันต่อจ้าพี่น้องเกี่ยวพี่น้องเกี่ยวพี่น้องที่สงสัยก็ดังวงพี่น้องแม่นตัวเลยพี่น้องมันหูมันเด่นแม่นอีหลีพี่น้องยาเป็นระดับตาอยู่มือนตาละเตรียมกระโดดอย่าโดดนะหนูแต่เป็นยุคไก่สะอยู่ดอกพี่น้องลืมตาแล้วพี่น้องจับเลยใส่ดีๆตัวกำลังงามพี่น้องจ๋างามพี่น้องตัวกำลังงามเลยขาวจ้วะเลยผมนี่น้องคนนั้นแต่เนาะงามเลยพี่น้องจ้าตัวกำลังงามกำลังกาขากากินกระจาสนิทสุดยอดครับพี่น้องไปหากันต่อจ้าสาวเอี่ยวกับเก้ามาพอแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเห็นปะเอาเกี่ยวเก้าดักควักเดี๋ยวสาวเอี่ยวจะมุนมาตรงนี้เป็นหรือพี่น้องเห็นปะมันหย่อนเสียงนะขยับแล้วพี่น้องขยับแล้วนี่พี่น้องเล่นเพียงเหลืองดีขนาดพี่น้องจ้าอ้วนดีขนาดเหลืองดีพี่น้องยานี่ขาวงามดีขนาดพี่น้องจ้าอ้วนรัวอยู่ผิวเหลืองหุ้ยนี่ตัวงามๆเนาะจ้ะตัวสนิทกับกระลังขาไงไรบุกกาขาเนาะพี่น้องงามเลยจ้าเดี๋ยวจะมาตรวจนี่สะเอียวพออีกแล้วจ้ะพี่น้องติดกันเลยลองชิมเห็นไหมนี่เป็นขวยเป็นสีเลยพี่น้องเอาเกี่ยวเขียดแล้วดั้งปักออกเลยเห็นปะซื้อ
นั่นเฮ็ด YouTube จ้าโอ้ยเพิ่นยังเหลือว่าตาไผนี่พอกำลังเห็นว่านี่พี่น้องเห็นบ่คงซื้อเนี่ยนั่นๆเพิ่นขยับแล้วพี่น้องตัวกำลังงามเอาเกี่ยวขวดดังป๊อกเด้อพี่น้องเด้อใส่ยาสแกะให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะโอ้เขาง่ายลึกเนาะปุ่นนั่นประเทศหนามีหมูอยู่พี่น้องเห็นบ่มันได้ใส่ยาสีจกให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะใส่ได้แล้วว้าวตัวกำลังงามพี่น้องจ้านี่งามๆได้จ้าไปตื่นกันต่อจ้าพอแล้วพี่น้องกำลังสิเขาให้คุณกบยักษ์พี่น้องเป็นปิ้งแล้วพี่น้องเตียวแตกจากพี่น้องกบยักษ์โอ้ยพี่น้องโยพี่น้องกบยักษ์อีกแล้วเสียวโอ้ยพี่ผมพี่น้องเพราะเขาได้เขาง่ายจะบนนอนเลยอุ้ยใส่ดักเกาะเพื่อนเฮ้ยใหญ่เองพี่น้องโอ้ยคักพี่น้องกบยักษ์อีกแล้วมันนี่มันพี่น้องจ้าพออีกแล้วพี่น้องเสาเหี่ยวเอาเกี่ยวเขาดังอวกพี่น้องนั่นดีพี่น้องเงียบแตกเจียกเลยพี่น้องตัวกำลังงามหนึ่งง่ายเพิ่นนะจ๊ะเนาะมันพี่น้องมันจ้าปอกก็จะพี่น้องพอเราหลับตาอยู่นะพี่น้องนั่นจับเรียบๆค่ะว้ายพี่น้องตัวงามกำลังสวยจัดนี่เสียวปอกขวยมันละจ้ะพี่น้องนี่ขวยเพิ่นเจ็ดพุ่งไฟจ้องป้องพี่น้องเนาะมันขอดูเร็วเดี๋ยวพี่น้องสรุปคลิปของสาวเอี่ยววันนี้นะจ๊ะนี่กบตัวหน่อยตัวใหญ่เขียดหมูก็มีพี่น้องมันหักกบบ่ทันเนาะมันไวโพดก็ถือว่าพานอยู่ค่ะมื้อนี้เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะพอกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะพี่น้อง